ต้องถ่ายตรงนี้ย้อนแสงไม่ใช่เรือข้างนั้นข้างไหนต้องถ่ายตรงนี้ย้อนแสง
มีความปัญหา ข้างขวาเยอะได้เลยข้างซ้ายอยู่เลย ข้างล่างเลย